ดีต่อใจอ้ำไฮโซโพกส่งสัญญาณลุ้นรีเทิร์นลงรูปร่วมเฟรมช่วยโปรโมทร้านเป็นอีกคู่ที่แฟนๆต่างจับตาเรื่องรีเทิร์นค่ะสำหรับสาวอ้ำพัชราภากับไฮโซโพกประธานวงหลังจากที่ทั้งคู่กลับมาคุยกันอีกครั้งมีโมเมนต์มุ้งมิ้งและเพิ่งไปออกทริปเที่ยวกันด้วยค่ะโดยก่อนหน้านี้เมื่อไฮโซโพกลงรูปใน IG โปรโมทร้านข้าวหน้าหมูกระเทียมที่เจ้าตัวเตรียมไปออกงานสาวอ้ำก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าไปแล้วได้กินฟรีเปล่าถ้าฟรีเดี๋ยวไปก่อนที่พกจะตอบว่าให้ฟรีคำหนึ่งก็ได้ค่ะก่อนที่ล่าสุด7 มิถุนายน 2562 อ้ำพัชราภาจะไปหาไฮโซโพกที่ร้านตามที่บอกโดยมีการนัดเจอกับแก๊งเพื่อนที่ร้านซึ่งกว่าจะไปถึงสาวอ้ำต้องฝ่ารถติดกว่า4 ชั่วโมงค่ะและเจ้าตัวก็ได้ลงรูปถ่ายร่วมเฟรมกับไฮโซโพกพร้อมช่วยโปรโมทร้านและมีถ่ายคลิปแซวลง IG Story ด้วยค่ะเรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักดีต่อใจจริงๆค่ะทำเอาแฟนคลับที่ลุ้นให้คู่นี้รีเทิร์นต่างฟินไปตามๆกันเลยค่ะไม่เสียแรงลุ้นจริงๆค่ะสำหรับคู่อ้ำและไฮโซโพกประธานวงที่กลับมามุ้งมิ้งกันเหมือนเดิมแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com และอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะถ้าชมและชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะคลิปนี้ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะไว้มาอัปเดตข่าวคราวเรื่องราวในวงการบันเทิงกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ